ทำตอนแรกคือเละไปที่เรียบร้อยเราต้องใส่หอยจุกกันนะคะนี่ก็มันโฟกัสใช่ไหมโอ๊ยเหนื่อยไม่ได้ละดูมันได้ละนี่นะเราก็จะมาบีบกันเลยทุกคนต้องเช็คให้ดีๆนะเพราะเราเป็นแบบนี้มาแล้ว2 รอบเรามาบีบกันเลยขอไปบีบกันนะคะเมื่อกี้เขาลืมอัดนะคะทุกคนนี่คืออันนี้จริงบีบแล้วหน้าตามันก็แบบมีเค็มครีมนะคะแล้วตอนนี้มันก็เขาได้ทำการใส่เรซินใส่อุปกรณ์อะไรบาๆไปหมดแล้วนั่นก็คือลืมอัดนะคะก็คือขอโทษนะคะนอนนี่สวยไหมแล้วก็เอาไปตากไว้เลยนี่คืออันพระจันทร์ของเรานะคะต่อไปเราก็จะมาทำพวงกุญแจทุกคนจะให้เขาทำเป็นแบบสีใสหรือสีฟ้าดีอ่ะอ้าวหกเอาเป็นสีฟ้าดีกว่านะคะทุกคนแล้วก็เอาเป็นอันนี้นะคะแล้วเขาจะติดเป็นสติกเกอร์อันนี้เป็นสติกเกอร์เขาทำไปแล้วอันนี้อันนี้เขาทำไปแล้วเละมากทุกคนตอนนี้เละมากอันนี้ละกันเอาเป็นธีมกุดไนท์นะคะวางเลยเอาเป็นตัวไหนดีเอาเป็นตัวนี้เลยละกันที่สำคัญคือคำว่ากุดไนท์ค่ะคำว่ากุดไนท์สำคัญเพราะว่ามันเป็นหัวข้อของเราแล้วเขาก็จะ DIY โดยการบีบลงไปจุดหนึ่งจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วก็หาสีที่เหมาะกับคำว่ากุดไนท์แน่นอนว่าเป็นสีฟ้าค่ะใส่ลงไปเลยสวยมากแล้วก็หาอะไรตกแต่งเล็กน้อยเช่นพวกกาแล็กซี่อะไรแบบนี้สวยนะคะนนนี่สวยมากเราจะมาทำการเลือกสีเส้นแล้วค่ะเราจะเลือกเป็นสีฟ้าในกล้องอาจจะเป็นสีม่วงแต่ความจริงมันคือสีฟ้าเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็ต้องเอาไปตากแห้งเหมือนกันฮะโอ้ยใส่ยากมากได้ละนี่อันนี้ก็ต้องเอาไปตากแห้งนะคะเขามีอันนี้แป๊บนึงใกล้เสร็จแล้ววันนี้เราก็ทำได้แล้วทั้งหมด3 อันแล้วเราก็มาเก็บของกันหัวบีบเราจะเอาใส่ถุงนะคะใส่ถุงให้มาตะกอนที่จริงเขาไม่ถุงแบบนี้เป็นกล่องเองแต่ไม่ได้ไปเก็บไว้นะหาไม่เจอตอนที่ไม่หาใช้ไม่เจอบ่อยๆโอเคคือวันนี้ก็มาต่อบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ